พี่วันมีตัวนี้มาฝากน้องๆอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะมันคือแล้วมีไว้ทำอะไรแขนนะคะหรือว่าคล้องผมก็ได้วันนี้เราก็เลยมาในตอนของรักเราท่าทีวิธีการทำงานปาร์ตี้ด้วยลูกโป่งและเราทำยังไงกันนะสวัสดีค่ะพี่ไก่ค่ะสวัสดีค่ะพี่วันค่ะพบกับพวกเรานะคะจากบอลลูนอาร์ต DIY ค่ะเย่ค่ะ พี่วันมีตัวนี้มาฝากน้องๆอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะมันคือแล้วมีไว้ทำอะไรแขนนะคะหรือว่าคล้องผมก็ได้วันนี้เราก็เลยมาในตอนของรักเราท่าทีวิธีการทำงานปาร์ตี้ด้วยลูกโป่งและเราทำยังไงกันนะทำเองแบบไหนง่ายๆง่ายมากง่ายมากๆพี่วันสาธิตหน่อยก็จะทำวันนี้ก็จะสาธิตทำแบบดอกไม้2แบบอุ้ยดอกไม้เป็นกลีบหัวใจแล้วก็ดอกไม้เป็นลูกโป่งเส้นยาวเป็นแบบพับเป็นดอกเริ่มต้นก็ต้องมีอะไรบ้างคะพี่วานกระถางค่ะกระถางลูกโป่งใส่น้ำลูกโป่งใส่น้ำมันจะมีเป็นแบบกล่องกระดาษอะไรก็ได้เป็นภาชนะประมาณนี้ค่ะง่ายหรือว่าแก้วน้ำก็ได้เนาะใช่ค่ะแก้วน้ำแล้วเราก็เอาลูกโป่งใส่น้ำประมาณสัก2 นิ้วค่ะพอได้เสร็จแล้วเราก็เอามาไว้ในกระถางเพื่ออะไรคะเพื่อให้มันจะได้แบบมีน้ำหนักใช่ตัวถ่วงนี่แหละทำให้มีน้ำหนักฉะนั้นชีวิตเราต้องมีตัวถ่วงค่ะแล้วก็ใช้ลูกโป่งเส้นยาวลูกโป่งเส้นมาแล้วเราก็มัดกับตัวนี้เอาลูกโป่งเส้นมามัดกับตัวถ่วงของเรานะคะแล้วก็ทำเป็นกลีบพับลูกโป่งให้มาเป็นกลีบนะคะเป็นกลีบดอกไม้เอากี่กลีบคะ2 ค่ะ2 กลีบเนาะพับเป็น2 กลีบเพื่ออะไรเพื่อทำให้พยุงตัวก้านให้มันอยู่ได้นะคะเนี่ยค่ะมันก็จะอยู่ถ้าเราไม่มี2 อันนี้มันก็จะล้นแล้วก็คือจะมีกลีบ2 กลีบนะคะกลีบ2 กลีบแล้วก็มีลูกโป่งยาวแล้วเราจะทำตัวเกสรก่อนค่ะอันนี้จะทำดอกที่เป็นหัวใจก่อนดอกที่เป็นหัวใจสังเกตนะคะมันจะมีเกสรนะคะเป็นลูกโป่งกลมๆ2 ลูกค่ะตัดทำไมนะคะพี่ให้มันสั้นพอดีกับความสูงที่เราต้องการค่ะคือถ้าคิดว่าไม่อยากตัดก็เป่าให้มันพอดีกับความสูงที่ต้องการแต่พี่วันก็กะเอาตลอดนะคะก็เอาลูกโป่ง5 นิ้วมาแล้วก็เป่าให้เหลือ2 นิ้วนะคะเอาแล้วทำให้มันกลมๆแล้วก็เอาเข้าคู่กันมาคู่กันนะคะเป็นเกสรดอกไม้เพราะว่ามีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังใช่ไหมใช่แล้วเราก็หมุนกับนี้ทำทั้งหมด4 กลีบนะคะดอกไม้ขนาดใกล้ๆกันแล้วก็มาคู่กันเสร็จแล้วก็เอามาใส่เข้ากับเกสรลูกโป่งนะที่เราเตรียมเอาไว้แล้วจริงๆลูกโป่งเวลามันมัดไปแล้วเอามาเข้ากับอะไรก็ง่ายค่ะเนาะมันเหนียวมันหนึบมันติดหนึบไปหมดเลยแม้เราก็ได้ดอกไม้แล้วสังเกตนะมี4 กลีบแล้วก็มีตัวนี้พอดีมันทำให้ลูกโป่งมันอยู่ล็อกของมันพอดีอะค่ะเราก็ได้ดอกไม้สวยงามเนาะจริงๆถ้าแบบไม่อยากได้ดอกไม้สีขาวก็แบบเลือกสีอื่นเนาะพอได้ดอกไม้แล้วมีกระถางเรียบร้อยแล้วเราก็เอาตัวการ์ตูนแรปเรามาใส่นะคะที่ลิงของเรานั่นเองเราก็เอามาใส่ด้านหน้าในนี้แล้วก็ตั้งอยู่บนโต๊ะก็สร้างความน่าสนใจขึ้นเนาะมีที่ลิงมาด้วยตอนนี้เราได้ดอกไม้หัวใจแล้วเราอยากได้ดอกไม้พับได้ก้านสีน้ำเงินดอกสีส้มเหมือนเดิมนะเราก็เอาลูกโป่งใส่น้ำมาเอากระถางมาพอเราได้ก้านมาแล้วเราก็เอามามัดกับลูกโป่งที่เราใส่น้ำไว้หรือลูกโป่งนั่นเองนะคะก็ทำมัดแล้วเราก็ทำกลีบเป็นกลีบ3 กลีบ2 กลีบนะคะเพื่อให้ลำต้นยืนได้2 ก
ลีบเท่านั้นนะคะก็จะทำ3 กลีบ ก็ได้ 4 กลีบ ก็ได้ เอา2 กลีบแล้วกันเพราะว่าลูกโป่งเราเป่ามาไม่ได้เผื่อให้มันหลายกลีบ ค่ะ พอเราได้2 กลีบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำดอกไม้ข้างบน ดอกไม้ที่เป็นสีแดงอย่างเงี้ยค่ะเราจะเป็นดอกไม้พับนะคะ1 2 3 4 5 6 6 กลีบก็ได้5 กลีบก็ได้นะคะ เวลาเป่าอย่าเป่าให้ตึงมากเป่าเสร็จแล้วปล่อยลงให้มันนิ่มๆหน่อยอย่างเงี้ยเราจะได้ทำงานสะดวกไม่ต้องกลัวลูกโป่งแตกแต่สำหรับพวกโปรเฟชชั่นอลเขาก็จะแบบไม่พยายามเอาลงออกเพราะว่าเขาต้องการรูปทรงที่แบบเป๊ะสังเกตเวลาดูภาพงานสวยๆอะไรเงี้ยค่ะเขาจะเป่าลูกโป่งแบบพอดีกับตัวขนาดที่โรงงานผลิตมา แต่เราเอาไว้ทำงานปาร์ตี้เราทำงานเองอะค่ะเราไม่จำเป็นต้องเป่าตึงเราเอาลูกโป่งนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แบบนี้เลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ก็ทำ เสียงมันจะดังเอ๊ะอ่ะเอ๊ะอ่ะนิดหน่อยเนาะเราก็ได้ลูกโป่งที่มันทำท่าจริงอันนี้เกสรของพี่วันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะไม่ใช่เกสรแค่ลูกโป่งกลมเป็นเกสรด้วยตัวของมันเองนะคะ ก็จะมีตัวจะงอยยาวๆด้วย แล้ว เสร็จแล้วโอ้โห เรามีแก๊ง Animal เป็น Wrap Around Party เราก็เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะคะทำเองก็ได้นะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ โอเคนะคะ แต่พวกเราทำบอลลูนอาร์ต DIY ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ